และนี่คือเสียงตอบรับของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอมรันเมื่อวานผม400 กว่าก็ลดเหลือ300 กว่าลดเหลือ200 กว่ากินไปก็รู้สึกปกติช่วงนี้ก็เหลือประมาณ110 115อาการเจ็บที่เราอดแอดอยู่ก็เริ่มดีขึ้นลุกขึ้นก็ไม่โอยนั่งก็ไม่โอยคือเดินได้สบายเป็นไทรอยด์มีพิษเราเป็นมา2 ปีแล้วก็รักษามาเรื่อยๆจนประมาณสัก3 เดือน 4 เดือนนะคะที่ให้หมอเจาะเลือดตลอดก็ล้มลุกคุกคานมาเรื่อยแล้วก็สุขภาพเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นกระเพาะเป็นอะไรหลายอย่างค่ะ7-8 โรคนะคะก็เลยมากินตัวนี้พอเรากินเข้าไปแล้วรู้สึกมันจะเบาลงไม่มีใครมาหลอกใครได้เลยนี่เราทดลองด้วยตัวเราเองเราก็มั่นใจเราดีเราก็ตั้งใจที่จะอยู่ตรงจุดนี้ตลอดไปค่ะเกี่ยวกับโรคกระเพาะเจ็บเข่ายกของหนักเกินไม่ได้ปวดในหัวเข่าปวดเมื่อยร่างกายเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ซื้อไปทานได้เลยไม่ผิดหวังทานแล้วได้อย่างใจนึกเลยอย่าเชื่อคำโฆษณานี้จนกว่าคุณจะได้กินเองสนใจสมุนไพรไทยอมรันตีผลาของแท้สอบถามได้ที่